Don't your feet get cold in the winter time? Sky won't snow and the sun won't shine. เพลง Desperado เป็นเพลงดั้งเดิมของ The Eagles แล้วก็ The Carpenters ก็เคยเอามาร้องแต่นะ Crawl เสียงเขาโดดเด่นอยู่แล้วแต่ตอนร้องเพลงนี้มีความเศร้าอยู่ในเพลงด้วยมีเปียโนเล่นตัวเดียวมีสตริงนิดๆหน่อยๆดีนะว่ามันดนตรีมันเข้ากับเนื้อเพลงได้ดีแล้วเขาทำได้ดีมากถ้ารู้จักไดอานาครอลแล้วนะคะก็จะทราบดีว่าเขาเป็นศิลปินที่มีความสามารถมากนะคะทางด้านเล่นดนตรีด้วยแล้วก็ร้องเพลงซึ่งเสียงเขาไม่เหมือนใครลีน่าว่าอัลบั้มนี้เป็นวิธีที่ดีที่จะรู้จักเขาเพราะว่าเป็นเพลงที่ป๊อปมากนะคะเพลงที่เขาเลือกมาร้องเนี่ยเป็นเพลงที่แน่นอนที่สุดต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่นอนแล้วคิดว่าเราทราบสไตล์ออริจินัลแล้วมาฟังสไตล์ของไดอานาครอลมันจะแตกต่างไปเลยทำให้เพลงนี้มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะน่าฟังมากค่ะจริงๆแล้วเป็นอัลบั้มที่ฟังได้ทั้งชุดนะเพราะว่ารวมเอาเพลงป๊อปๆตั้งแต่ยุคแบบ70ขึ้นมานักฟังเพลงสมัยใหม่เนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยเพลงนี้เคยได้ยินเคยได้ยินคุณพ่อเปิดเคยได้ยินแบบคุณน้าเปิดพี่ชายเปิดอะไรเงี้ยตอนนี้คือไดอานาครอลเนี่ยเขามาร้องใหม่นะครับในแบบฉบับของตัวเองแต่ว่าชุดนี้มีความเป็นพ็อปมากขึ้นโดยการโปรดิวซ์ของเดวิดฟอสเตอร์ซึ่งคนนี้นี่แบบมือฉมังในการที่บอกว่าทำเพลงพ็อปร่วมสมัยเพลงอัลบั้มนี้ส่วนตัวชอบ I Can't Tell You Why ซึ่งเป็นเพลงเก่าของ The Eagles นะเป็นเพลงที่มีทั้งความเป็นพ็อปมีแจ๊สผสมแล้วก็จริงๆเนี่ยมีกลิ่นบอสโนวาเนี่ยลอยมาในอากาศเฮ้ยใครๆก็ทำบอสโนวาแบบว่าได้ยินคุ้นๆนี้ก็บอสโนวาแต่ว่าสำหรับเพลงนี้มันเป็นบอสโนวาที่แบบมีชั้นเชิงมากเป็นเพลงที่น่าจะถูกใจหลายๆคนรวมทั้งตัวผมด้วยครับ I'm not in love so don't forget itในอัลบั้ม Wallflower ของ Diana Krall นะครับเพลงที่ชอบมากที่สุดก็คือเพลง I'm Not In Love นั่นเองครับเป็นงานเก่าของ 10cc พอ David Foster นำกลับมา arrange ใหม่ produce ใหม่จะบอกว่าถูกใจเพลงนี้มากที่สุดในอัลบั้มนี้เลยครับอารมณ์ถ้าเบื่อว่าฟังของ 10cc แน่นอนว่ามันจะย้อนยุคนิดนึงแต่พอฟังของ Diana Krall แล้วเนี่ยเหมือนกับผ่านการปีความใหม่แล้วก็ร่วมสมัยมากขึ้นนะครับเวลาฟังเราก็รู้สึกผ่อนคลายเป็นเพลงรักปากแข็งอีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆเลยถ้าสมมติว่าใครที่ชอบเพลงฟังสบายคุณภาพดีแน่นอนว่าชื่อของเดวิดฟอสเตอร์เนี่ยการันตีคุณภาพในการทำงานเพลงอยู่แล้วนะครับยิ่งได้ไดอานาครอลมาร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนให้กับอัลบั้มนี้ด้วยเนี่ยจะบอกว่าเพลงที่คุ้นเคยมากๆจากหลายๆยุคมารวมอยู่ในอัลบั้มเดียวกันคุ้มมากๆอยากจะให้อุดหนุนอัลบั้มนี้ครับเพราะว่าน่าจะเป็นอัลบั้มหนึ่งที่คนรักเพลงสากลน่าจะถูกใจSo if I call you